เจ้านกตัวเนี้ยมาทำรังอยู่ที่ระเบียงห้องของมิเชลฝนตกลงมาหนักมากเธอก็เลยช่วยน้องเอาไว้น้องดูไม่ค่อยกลัวคนเท่าไหร่เลยเวลาผ่านไปไม่นานน้องก็เริ่มมีลูกคอยนอนกกนอนฟักแบบนี้ทุกอย่างมิเชลเนี่ยเห็นทั้งหมดเลยครั้งเนี่ยเธอก็จะเอาขนมมาให้กินเรียกได้ว่าช่วยแม่นกเลี้ยงแบบสุดฤทธิ์ช่วงที่แม่นกไม่อยู่มิเชลก็จะเอาข้าวมาป้อนเจ้าตัวเล็กตัวเนี้ยกำลังเริ่มหัดบินแล้วนะทุกคนความกินเก่งเนี่ยยังไม่เปลี่ยนเลยตอนนี้เจ้าสองแม่ลูกก็กลายเป็นสัตว์เลี้ยงแบบเต็มรูปแบบไปแล้วมิเชลมากด้วยเวลาไปไหนก็จะตามไปด้วยตลอดตอนนี้น้องตัวโตแล้วนะก็ยังขี้อ้อนไม่เปลี่ยนเลย